สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมจันในช่องพีจันทีวีนะครับวันนี้นำท่านผู้ชมมาเที่ยวเทศกาลแห่งการท่องเที่ยวของเมืองพัทยานะครับเทศกาลเมืองพัทยานะครับวันนี้ก็มาเก็บภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวสักครู่เขาก็จะกระโดดร่มมานะครับตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าห้างเซ็นทรัลนะครับไปดูตอนนี้เขากำลังกระโดดร่มนะครับกำลังกระโดดร่มลงมาครับมาทีหลังดังกว่าเนื่องในงานเทศกาลวันพลุนะครับวันพลุของเมืองพัทยานะครับเก็บภาพบรรยากาศหน้าชายหาดนะครับตอนนี้เรามาดูเขากระโดดร่มกันนะครับณเวลานี้ท่อนนะครับวนอีกหนึ่งรอบครับวนอีกหนึ่งรอบนะครับผู้ที่ชอบท้าทายนะครับในส่วนของสนามบินหนองปลือนะครับร่วมกับบริษัทสกายเอ็กซ์ตรีมนะครับยินดีต้อนรับผู้ที่ท้าทายหาประสบการณ์ใหม่ๆนะครับในชีวิตมีกิจกรรมมากมายนะครับในส่วนของสนามบินหนองปลือนะครับในเรื่องของบอลลูนโดดร่มนั่งเครื่องชมพัทยากิจกรรมทางน้ำพายเรือพยัคฆ์นะครับมีการกางเต็นท์นะครับแคมปิ้งนะครับแล้วก็การเดินทางสะดวกสบายนะครับห่างจากพัทยาประมาณ10 กิโลเท่านั้นเองนะครับถ้าใครต้องการนะครับเรามีบูธนะครับตรงนี้ให้คำแนะนำอยู่นะครับชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับยินดีต้อนรับครับผมบริเวณเรียบชายหาดของพัทยานะครับตอนนี้เขาเพิ่งกระโดดลงไปนะครับนะครับก็อีกแป๊บเดียวนะครับอีกแป๊บเดียวนะครับอากาศยานนะครับกำลังใช้วงจรไฟนะครับในการบินเข้าทิ้งนะครับรอบนี้ทิ้งแน่เราจะดูว่าธงชาติไทยนะครับที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ16 คูณ 26 เมตรน้ำหนัก 65 กิโลกรัมนะครับเท่าไหร่คะWe know you're lying because Ralph wouldn't have paid 5,000 for it. Lucky he paid 1,000.
เป็นยังสมตำอีกแล้วลมไหมให้จับต้นเลยครับครับโอเคแล้วก็มีตันหมูที่เป็นตันหมูเทศเก็บภาพนะครับเก็บภาพนะครับรูปไหนสวยงามครับภูมิท่าไทยครับขโมยไปสวยงามมากแต่เราผมทำพันนะครับท้ายหาครับผมทำพันนะครับตัวตาบัวจากตามมากครับตามมากเราขอให้ดีนิดนึงนะครับดีนิดนึงนะครับตำรวจจับนะครับผู้ที่อยู่ชายหาดนะครับขอให้หลบด้วยครับขอให้หลบด้วยนะครับผู้ที่อยู่ชายหาดนะครับขอให้หลบด้วยครับขอให้หลบนะครับดีเลยครับดีเลยนะครับดีเลยครับดีเลยครับ